ตอนที่ 26 มาชมวิธีการทำบานพับหางเสือและขั้นตอนของการติดตั้งหางเสือของเรือสำเภาเจิ้งเหอลำนี้สวัสดีครับผมชเวงโลเจริญสุกเกษมหรือในแบรนด์ของชเวงชิปโมเดลเพื่อไม่ให้เสียเวลาไปชมเนื้อหาขั้นตอนการผลิตกันเลยและอย่าเพิ่งปิดคลิปไปไหนเพราะช่วงท้ายคลิปจะมีรูปแบบเรือสวยๆที่มีความอลังการมาให้ชมกัน
คลิปถัดไปมาติดตามชมขั้นตอนการติดตั้งบานหน้าต่างของเรือจำลองลำนี้มาถึงช่วงท้ายคลิปกันแล้วขอแนะนำรูปแบบเรือสวยๆที่มีความยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างที่เป็นเรือจากทุกประเทศทั่วโลกโดยการคัดสรรนำแบบเรือที่มีชื่อเสียงมีเกียรติประวัติที่ดีที่สุดของแต่ละประเทศมามอบให้กับท่านผู้ชมที่ชื่นชอบงานเรือโบราณโดยทางชเวงชิปโมเดลมีรูปแบบเรือที่สุดอลังการกว่า100รูปแบบเรือที่ทางทีมงานของชเวงชิปโมเดลสามารถผลิตตามต้นแบบด้วยความละเอียดประณีตถูกต้องได้สัดส่วนเสมือนเรือจริงๆทุกประการโดยการควบคุมดูแลการผลิตจากครูช่างอย่างชเวงชิปโมเดลทุกขั้นตอนหากท่านผู้ชมสนใจในงานเรือโบราณสามารถติดต่อได้ตามเบอร์ 0899912901 ได้เลยนะครับฝากทุกท่านช่วยกดถูกใจกดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องชเวงชิปโมเดลด้วยนะครับเพื่อเป็นพลังกำลังใจในการทำเนื้อหาคลิปในครั้งต่อๆไปและชมคลิปถัดไปของช่องชเวงชิปโมเดลด้วยสวัสดีครับ